เที่ยงแล้ววันนี้แม่ทำอะไรให้กินนะกะเพราหมูสับไข่ดาวระหว่างรอไปเล่นกันเถอะ
เอาละครับวันนี้เมนูวันนี้คืออะไรครับ ผัดกะเพราก ะเพราไข่ดาวนะครับทำให้คนจิ๋วกินแต่มนุษย์ยักษ์กินหมดแล้วครับโอ้โหไข่ดาวหายไปแล้วโอเคกะเพราอร่อยไหมลูกอร่อยนะครับคอนเฟิร์มอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเมนูจิ๋วอร่อยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ของเราโดนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วยกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราโดนในการทำอาหารนะครับหรือว่าชิมอาหารในครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ